ลองจินตนาการว่าคุณกำลังลอยคออยู่กลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้างทันใดนั้นเงาสีดำทะมึนขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นใต้น้ำมันยาวกว่า8 เมตรหนักกว่า6 ตันและมีฟันที่คมกริบราวกับมีดสเต็กถึง50 ซี่นี่คือออก้าหรือที่เรารู้จักกันในชื่อวาฬเพชฌฆาตหรือ Killer Whale สัตว์ที่เป็นสุดยอดนักล่าบนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเหนือสิ่งมีชีวิตใดๆในท้องทะเลแม้แต่ฉลามขาวยังต้องว่ายน้ำหนีเอาชีวิตรอดเมื่อได้ยินเสียงของพวกมันตามหลักการของธรรมชาติเมื่อคุณอยู่ต่อหน้านักล่าขนาดนี้คุณควรจะกลายเป็นอาหารมื้อเย็นไปแล้วแต่เรื่องน่าเหลือเชื่อก็คือตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแทบไม่มีบันทึกเลยว่าวาฬออก้าในธรรมชาติตั้งใจโจมตีและสังหารมนุษย์เลยทำไมมฤตยูที่ไร้ความปราณีต่อสัตว์ทะเลทุกชนิดถึงยอมละเว้นชีวิตมนุษย์อย่างเรายินดีต้อนรับสู่ The Animal Society ครับวันนี้เราจะดำดื่มลงไปสำรวจสมองและสติปัญญาของนักล่าที่ฉลาดที่สุดในมหาสมุทรเพื่อไขปริศนานี้ไปด้วยกันก่อนที่เราจะตอบคำถามว่าทำไมมันไม่กินคนเราต้องมาทำความรู้จักกับสมองของพวกมันกันก่อนครับออก้าไม่ใช่ปลาแต่พวกมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตระกูลโลมาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดสมองของออก้านั้นหนักถึง 6-7 กิโลกรัมซึ่งใหญ่กว่าสมองของมนุษย์ถึงเกือบ4 เท่าแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องตกตะลึงก็คือสมองส่วนที่ทำหน้าที่ประมวลผลด้านอารมณ์ความรู้สึกและการเห็นอกเห็นใจของพวกมันมีความซับซ้อนและพัฒนาไปไกลกว่ามนุษย์เสียอีกออก้ามีเครือข่ายเส้นประสาทที่เรียกว่า spindle neurons จำนวนมหาศาลซึ่งเป็นเซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันและความเจ็บปวดทางอารมณ์นั่นหมายความว่าพวกมันมีความรู้สึกนึกคิดรักครอบครัวและอาจจะเศร้าเสียใจได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าพวกเรานอกจากนี้พวกมันยังมีภาษาของตัวเองออก้าแต่ละฝูงมีสำเนียงการส่งเสียงร้องที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเหมือนกับที่คนไทยพูดภาษาไทยและคนญี่ปุ่นพูดภาษาญี่ปุ่นพวกมันมีการส่งต่อวัฒนธรรมการสอนลูกหลานให้รู้จักวิธีการเอาชีวิตรอดจากรุ่นสู่รุ่นนี่ไม่ใช่แค่สัตว์ครับแต่นี่คือสังคมใต้ผืนน้ำเมื่อออก้านำสติปัญญาระดับอัจฉริยะมาใช้ในการล่ามหาสมุทรก็ไม่มีที่ซ่อนสำหรับเหยื่ออีกต่อไปเพื่อทำความเข้าใจว่าพวกมันน่ากลัวแค่ไหนลองดูวิธีที่พวกมันจัดการกับฉลามขาวออก้าเรียนรู้ว่าหากพวกมันพุ่งชนฉลามจากด้านข้างและพลิกตัวฉลามที่หงายท้องฉลามจะเข้าสู่สภาวะอัมพาตชั่วคราวจากนั้นพวกมันก็แค่เอาเฉพาะตับของฉลามที่อุดมไปด้วยไขมันมากินอย่างสบายใจทิ้งซากที่เหลือไว้หรือถ้าเหยื่อคือแมวน้ำที่หนีขึ้นไปอยู่บนแผ่นน้ำแข็งออก้าจะไม่ได้กระโดดขึ้นไปกัดตรงๆครับพวกมันจะรวมตัวกันว่ายน้ำเรียงหน้ากระดานด้วยความเร็วสูงเพื่อสร้างคลื่นเทียมขนาดใหญ่ซัดแผ่นน้ำแข็งให้แตกและพัดเอาแมวน้ำตกลงมาในปากของพวกมันที่รออยู่ด้านล่างความสามารถในการประสานงานการวางแผนล่วงหน้าและการปรับตัวตามสถานการณ์ทำให้ออก้าเป็นนักล่าอันดับหนึ่งในท้องทะเลที่แท้จริงและนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างออก้ากับมนุษย์กลายเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุดในโลกธรรมชาติมาถึงคำถามสำคัญในเมื่อมันล่าได้ทุกอย่างบนโลกทำไมมันถึงไม่เคยกินมนุษย์ในธรรมชาติเลยนักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานไว้หลายข้อครับข้อแรกคือเราไม่อร่อยและไม่มีประโยชน์สำหรับพวกมันมนุษย์มีกระดูกเยอะและมีไขมันน้อยมากเมื่อเทียบกับแมวน้ำหรือสิงโตทะเลซึ่งไม่คุ้มค่าพลังงานที่ออก้าจะต้องเสียไปข้อที่2คือเรื่องของวัฒนธรรมการกินอย่างที่เราบอกไปว่าออก้ามีการส่งต่อวัฒนธรรมพวกมันเป็นสัตว์ที่เลือกกินอย่างมากฝูงที่กินปลาก็จะกินแต่ปลาฝูงที่กินแมวน้ำก็จะกินแต่แมวน้ำแม่ออก้าจะสอนลูกว่าอะไรคือกินได้และอะไรกินไม่ได้และเนื่องจากมนุษย์ไม่ได้อยู่ในเมนูดั้งเดิมของพวกมันตั้งแต่รุ่นแรกๆพวกมันจึงไม่มองว่าเราคืออาหารแต่สมมุติฐานที่น่าทึ่งที่สุดคือพวกมันรู้ว่าเราคือใครด้วยสมองที่ซับซ้อนออก้ารับรู้ได้ว่ามนุษย์ไม่ใช่สัตว์น้ำทั่วไป
พวกมันเห็นเราบนเรือ เห็นเรามีเครื่องมือ และบางทีพวกมันอาจจะสัมผัสได้ถึงความฉลาดที่ใกล้เคียงกัน มีเรื่องเล่ามากมายที่ออก้าว่ายน้ำเข้ามาใกล้มนุษย์ ไม่ใช่เพื่อล่า แต่เพื่อสังเกตการณ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น บางครั้งพวกมันถึงกับเอาปลามาให้มนุษย์ด้วยซ้ำราวกับอยากจะผูกมิตรด้วยซ้ำแม้ในธรรมชาติออก้าจะเป็นมิตรกับเรา แต่กฎทุกกฎย่อมมีข้อยกเว้น ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีรายงานการโจมตีมนุษย์โดยวาฬออก้าหลายครั้งและเกือบ100%ของเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นในกรงขังหรืออควาเรียมลองจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่คุ้นเคยกับการว่ายน้ำวันละ100 กิโลเมตรในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มีครอบครัวที่ผูกพันลึกซึ้งแต่กลับถูกพรากมาขังไว้ในสระคอนกรีตแคบๆและถูกบังคับให้แสดงโชว์เพื่อแลกกับปลาแช่แข็งความเครียดความกดดันและความบอบช้ำทางจิตใจทำให้ออก้าหลายตัวเกิดภาวะวิกลจริตหรือไซโคซิสกรณีที่โด่งดังที่สุดคือทิลิคุมวาฬออก้าขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของครูฝึกถึง3 คนโดยเรื่องราวแบบเต็มของเจ้าวาฬทิลิคุมเราจะทำแยกในคลิปถัดไปติดตามพวกเราไว้เลยครับคุณจะเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่ความดุร้ายโดยกมลสันดานแต่มันคือเสียงกรีดร้องของสัตว์ที่ฉลาดเกินกว่าจะถูกกักขังการโจมตีมนุษย์ในอควาเรียมจึงไม่ใช่การล่าเพื่อเป็นอาหารแต่มันคือระเบิดเวลาทางอารมณ์ที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เราเองวาฬออก้าคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงเผ่าพันธุ์เดียวบนโลกนี้ที่มีความรู้สึกนึกคิดวัฒนธรรมหรือความเห็นอกเห็นใจมฤตยูแห่งท้องทะเลตัวนี้มีพลังพอที่จะบดขยี้เราได้ในพริบตาแต่พวกมันกลับเลือกที่จะมองเราด้วยความสงสัยใคร่รู้และปล่อยให้เราว่ายน้ำเคียงข้างพวกมันได้อย่างปลอดภัยในบ้านของพวกมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะตอบแทนความเมตตานั้นด้วยการมอบอิสรภาพและความเคารพที่ราชันแห่งมหาสมุทรสมควรได้รับกลับคืนให้พวกมันคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าวาฬออก้ามองมนุษย์เราเป็นอะไรเป็นเพื่อนเป็นสัตว์ที่อ่อนแอหรือเป็นความบันเทิงของพวกมันคอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างเลยนะครับถ้าคุณชอบเรื่องราวล้ำลึกของสัตว์โลกที่น่าทึ่งแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง The Animal Society ของเราด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสารคดีคุณภาพในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ